สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องประชาชนและก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับเข้าสู่การแถลงข่าวของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะครับในส่วนแรกนะครับในเรื่องของความมั่นคงที่ผมอยากจะให้ข่าวกับทางพี่น้องประชาชนนะครับได้รับทราบก็คือเป็นการอัปเดตหรือการติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากการปะทะตามแนวชายแดนนะครับเรื่องแรกก็คืออยากจะขอแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียที่เกิดขึ้นต่อพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับจากการโจมตีของฝ่ายกัมพูชาซึ่งเริ่มยิงมายังกำลังของฝ่ายไทยเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับตามที่ปรากฏเป็นข่าวแล้วนะครับทำให้ฝ่ายไทยนั้นจำเป็นต้องตอบโต้แล้วก็จากการปะทะดังกล่าวครับการปะทะดังกล่าวแน่นอนครับเป็นเหตุที่ไม่คาดคิดทำให้ฝ่ายเราไม่สามารถแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนได้ล่วงหน้านะครับแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์การปะทะก็คงยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้นะครับจึงอยากแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนของทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชานะครับซึ่งถือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสู้รบหรือการปะทะในครั้งนี้นะครับที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ตามแนวชายแดนของทั้งสองฝั่งให้อพยพออกจากพื้นที่การรบนะครับเพื่อลดหรือป้องกันความเสียหายข้างเคียงหรือ collateral damage ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับสำหรับยอดผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บของฝ่ายไทยนะครับที่เป็นพลเรือนณวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะครับณเวลา 9 นาฬิกาวันนี้นะครับก็มียอดรายงานมาว่าในส่วนของพลเรือนนั้นมียอดผู้เสียชีวิตทั้งหมด 14 รายนะครับบาดเจ็บสาหัส 7 รายด้วยกันแล้วก็บาดเจ็บปานกลาง 13 รายบาดเจ็บเล็กน้อย 11 รายนะครับ11 รายรวมทั้งสิ้น 45 รายด้วยกันครับทางกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยจังหวัดต่างๆนะครับทั้ง 4 จังหวัดสุรินทร์อุบลราชธานีศรีสะเกษและบุรีรัมย์ก็ได้ทำการอพยพประชาชนไปแล้วกว่า 130,000 คนนะครับนั่นก็คือเกือบ100%ของประชาชนในพื้นที่นะครับโดยจังหวัดก็ได้จัดเตรียมศูนย์พักพิงอพยพผู้ลี้ภัยซึ่งสามารถรองรับประชาชนได้กว่า 300,000 คนนะครับรวมทั้งจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบเพื่อดูแลความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงทรัพย์สินของประชาชนด้วยนะครับนอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้อพยพผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ออกจากโรงพยาบาลที่อยู่ในรัศมีของการโจมตีนะครับแล้วก็ที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งหมด 11 แห่งด้วยกันนะครับ4 แห่งในจำนวนนั้นก็คือได้ปิดการทำการไปโดยปริยายนะครับเนื่องจากว่ามีความเสี่ยงต่อการถูกโจมตีนะครับออกจากพื้นที่แล้วนะครับทางประชาชนก็ได้โดยเฉพาะทางผู้ป่วยในนะครับรวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์ก็ได้อพยพออกจากพื้นที่ตรงนั้นแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยทั้งผู้เสียชีวิตทุพพลภาพแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับทางราชการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับทางกรมป้องกันภัยและบรรเทากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภนะครับรวมทั้งสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็ได้กำหนดแนวทางตามระเบียบของราชการนะครับในการช่วยเหลือประชาชนนะครับโดยจัดสรรงบประมาณและก็กองทุนต่างๆที่สามารถจัดหาได้นะครับที่เกี่ยวข้องเข้าทำการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งแน่นอนครับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทางสบทกจะชี้แจงให้ทราบต่อไปนะครับจากที่ปรากฏเป็นข่าวในการโจมตีของฝ่ายกัมพูชานะครับก็ได้โจมตีไปยังสถานที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะสถานที่เช่นโรงพยาบาลซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่เราช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเป็นการละเมิดต่ออนุสัญญาเจนีวานะครับแล้วก็เป็นการปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรมนะครับซึ่งทางฝ่ายไทยก็ขอประท้วงและประณามอย่างรุนแรงในโอกาสนี้ด้วยอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตอัปเดตสถานการณ์การปะทะนะครับณเวลา 08:30 นาทีของวันนี้นะครับทางฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงมีการใช้อาวุธหนักแล้วก็อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลโจมตีขอบหน้าพื้นที่การปะทะและพื้นที่ส่วนหลังนะครับของฝ่ายไทยซึ่งทำให้พื้นที่ส่วนหลังซึ่งมีประชาชนชาวบ้านนะครับอยู่อาศัยอยู่ในได้รับผลกระทบนะครับแน่นอนครับโรงพยาบาลก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบตรงนั้นด้วยนะครับจากการพิสูจน์ทราบในวันนี้การปะทะก็ยังคงมีอยู่นะครับในพื้นที่ทั้งหมด 12 แห่งด้วยกันอาทิ
พื้นที่ช่องบกพื้นที่ช่องอันม้าพื้นที่ซำแตนะครับแล้วก็ชุดตรวจการภูผีช่องตาเท่านะครับเขาพระวิหารบริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระนะครับพื้นที่ภูมะเขือพื้นที่ช่องจอมพื้นที่ปราสาทตาควายแล้วก็พื้นที่ปราสาทตาเมืองทมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของพื้นที่ที่มีการปะทะอยู่ณปัจจุบันนี้ครับเรื่องที่3ครับอยากจะขอเรียนให้ทราบถึงมติของสภาความมั่นคงแห่งชาติครั้งที่7/2568ที่ประชุมไปแล้วเมื่อวานนี้เป็นวาระพิเศษครับเรื่องแรกที่ทางสภาความมั่นคงแห่งชาติได้มีมติก็คือในเรื่องของการอนุมัตินะครับให้กองทัพดำเนินการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยเรื่องที่2ก็คือให้กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งให้การดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นะครับโดยพิจารณาจากกลไกช่วยเหลือเพิ่มเติมนะครับซึ่งผมได้ชี้แจงไปแล้วในเรื่องของมาตรการต่างๆที่กระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการอยู่ตอนนี้นะครับเรื่องที่3ก็คือเรื่องของให้กระทรวงการต่างประเทศนะครับทำการประท้วงและประณามการกระทำของกัมพูชาที่ละเมิดต่ออธิปไตยของไทยและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องที่4ก็คือให้สบทก.นั้นบริหารจัดการสถานการณ์ชายแดนและให้ข้อมูลข่าวสารและข้อเท็จจริงโดยบูรณาการร่วมกับกองทัพนะครับกระทรวงการต่างประเทศสภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยครับส่วนวาระเพื่อทราบในที่ประชุมของสภาความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการรายงานไปที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.โดยมีครม.ได้มีมติเห็นชอบแล้วไปเมื่อวันที่23กรกฎาคม2568 3เรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกก็คือให้กระทรวงการต่างประเทศนั้นลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชานะครับเรื่องที่2ก็คือให้กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อย่างเต็มที่และเรื่องที่3ก็คือกระทรวงการคลังพิจารณามาตรการทางภาษีเพื่อช่วยเหลือภาคเอกชนและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ครับอันนี้ก็คือเป็นประเด็นในเรื่องของความมั่นคงที่ผมอยากจะขอนำเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบในวันนี้นะครับส่งต่อให้ทางผู้แทนของกระทรวงการต่างประเทศนะครับในการแถลงประเด็นที่เกี่ยวข้องครับค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก่อนที่จะเข้าเรื่องสรุปประเด็นสำคัญของการหารือในสบทก.เมื่อเช้านี้นะคะขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งนะคะในนามของกระทรวงการต่างประเทศต่อการสูญเสียที่เกิดขึ้นจากการปะทะที่เริ่มต้นโดยฝ่ายกัมพูชานะคะการสูญเสียครั้งนี้รวมถึงพลเมืองบริสุทธิ์โดยเฉพาะการเสียชีวิตของเด็กที่นอกเหนือจากจะละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศแล้วนะคะเป็นการละเมิดศีลธรรมและการเป็นมนุษย์และควรที่จะได้รับการประณามอย่างเต็มที่โดยประชาคมระหว่างประเทศขอย้ำนะคะว่าการตอบโต้ของฝ่ายไทยจะมีความชัดเจนจะมีความเหมาะสมนะคะในการป้องกันตนเองตามข้อ 51 ของกฎบัตรสหประชาชาติสำหรับพัฒนาการสำคัญนะคะที่ได้มีการหารือกันในวันนี้นะคะมี5ประเด็นด้วยกันนะคะในส่วนที่กระทรวงการต่างประเทศกำลังติดตามอยู่นะคะสำหรับประเด็นแรกนะคะเรื่องของแถลงการเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะที่ทางกระทรวงการต่างประเทศได้ออกมาเมื่อวานนี้นะคะที่ฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงฝ่ายไทยนะคะซึ่งเป็นการโจมตีที่รุนแรงต่อเนื่องและไม่ได้มีเพียงเป้าหมายทางทหารแต่ยังก่อให้เกิดความเสียหายแก่พลเรือนชาวไทยนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนและสถานที่สาธารณะที่สำคัญเช่นโรงพยาบาลอันเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายนะคะรวมทั้งที่อาการที่มีขอโทษนะคะที่มีอาการสาหัสตามที่ท่านโฆษกด้านความมั่นคงเพื่อได้รายงานเมื่อสักครู่นี้เองนะคะทางกระทรวงการต่างประเทศได้ออกแถลงการฉบับนี้นะคะระบุชัดเจนว่ารัฐบาลไทยประณามอย่างรุนแรงที่สุด
ต่อการกระทำของกองทัพกัมพูชาและได้ลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตนะคะด้วยการเรียกเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชากลับประเทศไทยและได้ขอให้เอกอัครราชทูตกัมพูชากลับประเทศเช่นกันการกระทำของกัมพูชาเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงโดยเกิดขึ้นซ้ำๆนะคะนับตั้งแต่กรณีทหารไทยเหยียบกับระเบิดเมื่อวันที่ 16 และเมื่อวันที่ 23 ต่อมานะคะกรกฎาคม 2568 ขอโทษนะคะซึ่งรัฐบาลไทยเรียกร้องให้กัมพูชาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยุติการโจมตีเป้าหมายทั้งทางทหารและโดยเฉพาะพลเรือนรวมถึงยุติการละเมิดอธิปไตยของไทยโดยทันทีโดยรัฐบาลไทยพร้อมที่จะยกระดับมาตรการป้องกันตนเองหากกัมพูชายังไม่ยุติการกระทำที่เป็นการโจมตีทางอาวุธและละเมิดอธิปไตยของไทยนะคะตามหลักสากลและกฎหมายระหว่างประเทศขอย้ำอีกครั้งนะคะการกระทำดังกล่าวของฝ่ายกัมพูชาเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศโดยเฉพาะตามข้ออนุสัญญาเจนีวาฉบับที่1นะคะเกี่ยวกับการคุ้มครองโรงพยาบาลนะคะและฉบับที่4เกี่ยวกับการคุ้มครองหน่วยแพทย์นะคะรวมถึงเป็นการกระทำที่ขาดมนุษยธรรมต่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์นะคะสำหรับเรื่องที่2ที่ได้มีการหารือกันในที่ประชุมวันนี้นะคะเป็นเรื่องของการหารือกับภาคเอกชนนะคะเพื่อเตรียมการแผนช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาในขณะนี้นะคะเมื่อวานนี้วันที่ 24 กรกฎาคมนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะได้สั่งการให้เชิญภาคเอกชนโทษนะคะพร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องมาหารือเกี่ยวกับแผนการช่วยเหลือคนไทยในกัมพูชากรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะซึ่งท่านรัฐมนตรีได้เข้าร่วมเป็นประธานการประชุมด้วยตนเองนะคะทางออนไลน์จากนครนิวยอร์กซึ่งท่านตอนนี้อยู่ที่นครนิวยอร์กนะคะที่ประชุมได้หารือถึงการเตรียมการอย่างเป็นรูปธรรมนะคะเพื่อรองรับสถานการณ์และดูแลช่วยเหลือคนไทยหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินใดๆนะคะซึ่งทุกภาคส่วนก็ได้ยืนยันความพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือความร่วมมืออย่างเต็มที่นะคะเพื่อสวัสดิภาพและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไทยที่ในขณะนี้อยู่ในกัมพูชาทุกท่านนะคะสำหรับเรื่องที่3ที่ได้มีการหารือในที่ประชุมเมื่อเช้านี้นะคะเกี่ยวกับการส่งหนังสือถึง UNSC นะคะตอบโต้ฝ่ายกัมพูชาตามที่ปรากฏในรายงานข่าวว่าฝ่ายกัมพูชานะคะได้ส่งหนังสือถึงประธานของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะคะที่เรียกว่า UNSC ขอให้เรียกประชุมด่วนเพื่อยุติเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายรุกรานอธิปไตยกัมพูชานะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามกับความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิงขอเรียนว่าฝ่ายไทยโดยกระทรวงการต่างประเทศก็ได้มีหนังสือถึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเช่นกันนะคะเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเช่นกันนะคะซึ่งไทยมีหลักฐานว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนนะคะและมีการใช้ความรุนแรงจนพลเรือนฝ่ายไทยเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากเป็นการรุกรานอธิปไตยและเป็นที่ประจักษ์นะคะอย่างชัดเจนต่อประเทศไทยโดยขอให้ประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินี่นะคะเวียนหนังสือของฝ่ายไทยเป็นเอกสารของ UNSC ทางการนะคะเพื่อให้สมาชิกทุกประเทศได้รับทราบด้วยนะคะอย่างที่ได้รายงานเมื่อวันก่อนนะคะท่านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศก็พอดีอยู่ที่นครนิวยอร์กในขณะนี้นะคะและยังได้มีโอกาสที่จะพบกับบุคคลสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้แทนของประเทศปากีสถานนะคะซึ่งในขณะนี้เป็นประธานของ UNSC สำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะและท่านยังได้พบกับผู้แทนของปานามานะคะปานามาเป็นประเทศที่จะเป็นประธานของ UNSC สำหรับเดือนหน้านะคะเพื่อที่จะชี้แจง
จุดยืนและนำเสนอข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะท่านยังได้พบกับเลขาธิการสหประชาชาติอีกด้วยนะคะล่าสุดทราบว่าวันนี้นะคะในเวลา 15 นาฬิกาเป็นเวลาท้องถิ่นของนิวยอร์กนะคะของวันศุกร์นะคะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจะจัดประชุมแบบปิดเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะขอเรียนว่าการประชุมในลักษณะนี้นะคะจัดขึ้นเป็นปกติเมื่อมีเหตุการณ์ปะทะระหว่างสองประเทศที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะตรงจุดไหนก็ได้ก็แล้วแต่นะคะในโลกนี้และไม่ใช่เป็นการประชุมเพื่อลงมติใดๆนะคะแต่เป็นเพียงการหารืออย่างไม่เป็นทางการนะคะแล้วก็เชิญคู่กรณีพร้อมกับสมาชิก15ประเทศนะคะทั้งสมาชิกถาวรและสมาชิกไม่ถาวรของ UNSC นะคะเพื่อให้ข้อมูลให้เป็นที่รับทราบนะคะผู้เข้าร่วมอย่างที่แจ้งเมื่อสักครู่นะคะก็จะเป็น15สมาชิกของ UNSC และคู่กรณีซึ่งในกรณีนี้ก็แน่นอนก็จะเป็นไทยกับกัมพูชาสำหรับฝ่ายไทยนะคะก็จะเป็นท่านทูตนะคะที่ประจำอยู่ที่นิวยอร์กนะคะมีทีมงานที่สนับสนุนท่านนะคะและมีการประสานงานอย่างเป็นประจำกับกระทรวงการต่างประเทศที่เมืองหลวงนะคะขอเรียนเพิ่มเติมด้วยว่าเมื่อวันสองวันนี้อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะคะท่านรัฐมนตรีเองก็ได้พบกับหลายๆท่านนะคะเพื่อที่จะชี้แจงเกี่ยวกับกรณีและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วท่านรัฐมนตรีเองจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยคืนนี้นะคะและน่าจะมีการจัดรายงานกับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะว่าท่านได้พบกับใครมีรายละเอียดอะไรบ้างแล้วที่ประชุมของ UNSC ได้มีการพูดคุยกันอะไรบ้างด้วยนะคะอย่างมากอาจจะมีการแถลงการเพิ่มเติมนะคะไม่ใช่เป็นมติของที่ประชุมนะคะเพื่อที่จะเรียกร้องให้ยุติการปะทะกันนะคะโดยเฉพาะเป้าหมายที่เป็นเป้าหมายพลเรือนนะคะอันนี้ก็เป็นหลักสากลสำคัญของที่ประชุมที่อาจจะเป็นไปได้นะคะสำหรับเรื่องที่ 4ในขณะที่สื่อต่างประเทศในขณะนี้มีความสนใจและติดตามพัฒนาการเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะโดยทราบว่าได้มีการส่งทีมงานของสำนักข่าวสื่อต่างประเทศนะคะลงในพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลเพื่อติดตามสถานการณ์ได้รายงานให้ประชาคมโลกได้รับทราบด้วยนะคะขอเรียนว่าในวันนี้ท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคะมีกำหนดให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนรายใหญ่ของต่างประเทศนะคะขอยกตัวอย่างเป็นสื่อวันนี้ที่นัดมาได้นะคะเป็นสื่อจาก Reuters AFP Channel News Asia และ Al Jazeera นะคะเพื่อเผยแพร่ข้อเท็จจริงแนวทางและการดำเนินการของประเทศไทยให้ต่างประเทศได้รับทราบอย่างครอบคลุมทั่วโลกอีกด้วยนะคะจึงขอให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นใจได้นะคะว่ากระทรวงการต่างประเทศกำลังทำงานอย่างเต็มที่เพื่อสื่อสารเรื่องราวและท่าทีของไทยไปสู่ต่างประเทศอย่างชัดเจนอยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับเรื่องที่ 5ที่ได้มีการพูดคุยในวันนี้นะคะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับกรอบยูเนสโกนะคะแล้วก็เป็นชิ้นข่าวปลอมชิ้นหนึ่งนะคะที่อยากจะชี้แจงให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะคะสำหรับประเด็นแรกทางกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลปินแห่งกัมพูชานะคะเพิ่งได้ออกแถลงการบางท่านอาจจะเห็นในสื่อโซเชียลในวันนี้นะคะเมื่อเช้าวันนี้นะคะแถลงการนี้ประณามกองทัพไทยว่าเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมได้กระทำการลุกรานสร้างความเสียหายให้ตัวปราสาทพระวิหารนะคะซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะกฎหมายคุ้มครองแหล่งวัฒนธรรมภายใต้กรอบยูเนสโกนะคะอย่างไรก็ตามการปะทะกันระหว่างกองกำลังไทยกับกัมพูชาในวันที่ 24 กรกฎาคมนะคะโดยฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายที่ยิงก่อนนะคะพูดง่ายๆเกิดขึ้นที่ห้วยตะมะเรือนะคะผูมะเขือซึ่งอยู่ห่างจากตัวปราสาทพระวิหารถึง2 กิโลเมตรนะคะ
2 กิโลเมตรจึงเป็นไปไม่ได้นะคะเป็นไปไม่ได้จริงๆที่จะมีกระสุนหรือว่าสะเก็ดระเบิดที่สามารถที่จะเดินทางไปไกลถึงปราสาทพระวิหารนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ฝ่ายไทยก็จะชี้แจงขอโทษนะคะโดยหนังสือเช่นกันนะคะนอกจากนี้เมื่อวันนี้ได้มีการรายงานข่าวโดยสำนักข่าวต่างประเทศรายหนึ่งนะคะที่นำเสนอภาพการโจมตีปั๊มน้ำมัน 7-Eleven สาขาปตท.นะคะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะแต่เป็นการเสนอภาพว่าเกิดขึ้นในสถานที่แห่งหนึ่งในกัมพูชานะคะซึ่งเป็นข่าวปลอมนะคะท่านอาจจะดูจากจอในขณะนี้นะคะทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะจะเดินหน้าติดตามข่าวปลอมในลักษณะนี้ต่อไปนะคะเพื่อทำความเข้าใจและชี้แจงกับสำนักข่าวต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะสำหรับบทส่งท้ายสำหรับวันนี้นะคะเช่นเคยนะคะขอส่งกำลังใจให้พี่น้องประชาชนนะคะอยู่ตามแนวชายแดนทางรัฐบาลโดยทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งส่วนกลางและในพื้นที่และทั้งฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายพลเรือนนะคะจะดำเนินการทั้งในด้านความมั่นคงในด้านการทูตในด้านการบริหารจัดการในพื้นที่ชายแดนตลอดจนมาตรการคุ้มครองความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนเพื่อปกป้องอธิปไตยผลประโยชน์ของชาติและท่าทีไทยในเวทีอย่างเต็มกำลังนะคะนอกจากนี้ขอฝากกับพี่น้องประชาชนอีกประเด็นหนึ่งว่าท่ามกลางสถานการณ์เช่นนี้นะคะเราต้องพยายามที่จะแยกแยะระหว่างการดำเนินการของฝ่ายรัฐบาลและกองกำลังหรือกองทัพนะคะของไทยและของกัมพูชาและประชาชนทั่วไป